ขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอนกำลังตกอยู่ในอันตรายหลังจากการสู้รบเป็นเวลานานกว่า 8 เดือนที่เกิดจากสงครามฉนวนกาซาโดยความเป็นปรปักษ์ได้ทวีความรุนแรงขึ้นและทั้งสองฝ่ายส่งสัญญาณถึงความพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งใหญ่นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูระบุว่าอิสราเอลเตรียมพร้อมยกระดับปฏิบัติการเข้มข้นขึ้นตามแนวชายแดนที่ติดกับเลบานอนบริเวณทหารอิสราเอลยิงตอบโต้กับพวกนักรบฮิซบุลเลาะห์แทบทุกวันโดยไม่สนเสียงทัดทานจากโจไบเดนผู้นำสหรัฐที่เตือนว่าสถานการณ์ที่ลุกลามบานปลายจะก่อความเสี่ยงด้านความมั่นคงแก่อิสราเอลเองอิตามาเบนกาวีรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติพันธมิตรในรัฐบาลผสมขวาจัดของเนทันยาฮูและเบซาเกลสโมทริชรัฐมนตรีคลังต่างก็เรียกร้องให้ปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อฟื้นฟูความมั่นคงทางเหนือของอิสราเอลเบนกาวีได้โพสต์ลงเทเลแกรมว่าพวกเขาเผาผลาญเราป้อมปราการของฮิซบุลเลาะห์ทั้งหมดก็จะต้องถูกเผาผลาญและทำลายล้างสงครามขณะเดียวกันรอยเตอร์ก็ได้ชำแหละข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้เป็นข้อว่าฮิซบุลเลาะห์และอิสราเอลได้มีการยิงตอบโต้กันไปมาตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมปีที่แล้วหรือ 1 วันหลังจากที่กลุ่มฮามาสโจมตีเข้าไปในชุมชนทางใต้ของอิสราเอลและจุดชนวนให้เกิดสงครามในฉนวนกาซาฮิซบุลเลาะห์เป็นพันธมิตรของกลุ่มฮามาสและประกาศว่าการโจมตีมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ภายใต้การโจมตีของอิสราเอลในฉนวนกาซาอย่างไรก็ดีอิสราเอลและฮิซบุลเลาะห์ก็ได้ร่วมทำสงครามกันมาแล้วหลายครั้งโดยในครั้งสุดท้ายคือปี 2006 ทางอิสราเอลมองมานานแล้วว่ากลุ่มฮิซบุลเลาะห์เป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดบริเวณชายแดนของตนและรู้สึกกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับคลังแสงที่เพิ่มขึ้นนี้ฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ที่ก่อตั้งขึ้นในซีเรียฮิซบุลเลาะห์ถือว่าอิสราเอลเป็นรัฐนอกกฎหมายที่ก่อตั้งขึ้นบนดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองและต้องการเห็นอิสราเอลสูญสิ้นไปการโจมตีในครั้งนี้ผู้คนหลายหมื่นคนของทั้งสองฝั่งชายแดนถูกบังคับให้ต้องลี้ภัยออกจากบ้านการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลได้โจมตีพื้นที่ที่กลุ่มฮิซบุลเลาะห์ปฏิบัติการทางตอนใต้ของเลบานอนและการโจมตีหุบเขาเบกาใกล้กับชายแดนซีเรียการโจมตีของอิสราเอลได้สังหารนักรบของฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอนไปแล้วประมาณ300 รายซึ่งมากกว่าที่สูญเสียไปในปี 2006 ทั้งนี้ในอิสราเอลการที่ประชาชนจำนวนมากต้องพลัดถิ่นถือเป็นประเด็นทางการเมืองใหญ่และทางการคาดหวังที่จะจัดการให้ผู้พลัดถิ่นสามารถกลับบ้านได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนเป็นต้นไปมากทีเดียวอย่างไรก็ดีแม้จะมีความรุนแรงของการสู้รบแต่การเผชิญหน้ายังถูกมองว่าเป็นไปในแบบค่อนข้างจำกัดโดยทางเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลนั้นได้บอกว่าอิสราเอลเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการอย่างเข้มแข็งในภาคเหนือแต่ก็ได้เปิดกว้างต่อข้อตกลงทางการทูตที่จะฟื้นฟูความมั่นคงทางตอนเหนือขณะเดียวกันก็เตรียมการโจมตีทางทหารเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกันทั้งนี้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนทันยาฮูได้กล่าวเตือนว่าเลบานอนจะถูกเปลี่ยนเป็นฉนวนกาซาหากกลุ่มฮิซบุลเลาะห์เริ่มทำสงครามเต็มรูปแบบขณะที่ชิคนาอิมกัสเซมรองผู้นำกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ก็ได้ส่งสัญญาณว่าทางกลุ่มไม่ได้พยายามที่จะขยายความขัดแย้งแต่กลุ่มฮิซบุลเลาะห์พร้อมที่จะต่อสู้กับสงครามใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์อย่างไรก็ดีกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ก็ยังได้ส่งอีกหนึ่งสัญญาณถึงการเปิดกว้างต่อข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ต่อเลบานอนในที่สุดแต่จะไม่มีการพูดคุยใดๆจนกว่าอิสราเอลจะหยุดการโจมตีในฉนวนกาซาอย่างไรก็ดีแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเราไม่ต้องการเห็นสถานการณ์ความขัดแย้งลุกลามบานปลายซึ่งร่างแต่จะนำมาซึ่งการเสียชีวิตเพิ่มเติมจากทั้งประชาชนอิสราเอลและเลบานอนและจะก่ออันตรายอย่างใหญ่หลวงแก่ความมั่นคงโดยรวมของอิสราเอลและเสถียรภาพในภูมิภาคมิลเลอร์ปฏิเสธข้อสันนิษฐานที่ว่าสงครามกับเลบานอนใกล้เข้ามาแล้วถ้อยแถลงต่างๆจากรัฐบาลอิสราเอลบอกว่าพวกเขาพร้อมสำหรับปฏิบัติการทางทหารถ้าจำเป็น
ซึ่งมันมีความแตกต่างจากที่พวกเขาเคยบอกว่าได้ตัดสินใจดำเนินการปฏิบัติการทางทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรายังคงอยู่ในขั้นที่เชื่อว่าพวกเขาอยากหาทางออกทางการทูตมากกว่ามิลเลอร์บอกว่าสหรัฐเข้าใจดีถึงสถานการณ์ที่ควบคุมไม่อยู่สำหรับอิสราเอลตามแนวชายแดนทางเหนือของประเทศพลเมืองอิสราเอลหลายแสนคนไม่อาจกลับสู่บ้านพักทางเหนือของอิสราเอลเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยเพราะว่าฮิชบุลเลาะห์ยังคงยิงปืนใหญ่และโจมตีด้วยโดรนเล่นงานพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ